เอาให้มันชนะเนี่ยไปยุ่งบ้างนั่นไปอาจารย์น่ะโอ้ไม่ได้เกิดได้ครับเดินมาหน้ากินเลยเดินหน้ามาเนี่ย เดือนหน้ามา ตัวนี้มันไว้กับแปะอะไร จับแม่อะไร เดินมาอีกนะ เอาเดินเข้ามุมไป มันมีตัวเดินแล้วเข้ากินมันเดี๋ยวเข้ากินมันเลย เขายินเนี่ยเขาฝั่งไหนเอาดีๆฝั่งนี้ไหม ไม่กูกินแต่ฝั่งนู้นกูหลาน หลาน เดินไป หลานเดี๋ยวยี่กินเลยกินดิเอาดิเข้าไปเลยจับกินดิเอาลาดกินดิเอาดิไม่มีตัวอย่างแล้วเอาไปมากินดิจับกินดิเอาดิลาดอ่ะเดินกินดิเอาให้กินเลยตัวนึงอ่ะยอมแพ้เลยโอ้ยอมไม่ยังโอ้อาจารย์ลงมาอาจารย์เหยียบเป็นไรวะดูคิดว่าจะได้ยักษ์จานนะเป็นยังไงล่ะลาดหรือเปล่านะมาแล้วเรียบร้อย1-2ไปไหนมาดิจิ้มมาดิเข้ากินเดี๋ยวอ่ะ อ้าวจ่าไม่สุดเลย ยอมอีกแล้ว ลืมดังสุดที่นี่อยู่วะเกือบตายแล้วเมื่อกี้ ยอมได้แล้วเฮ้ยอย่ามารอนานดิ คาขยี้ตาย เดี๋ยว